วัสดีครับผมเป็นซินโดนครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่นะเพลงขอเวลาลืมนะครับของวงอันฟีเบิลฮาร์ปนะครับผมเพลงนี้อยู่ในคีย์ C นะครับผมเดี๋ยวมาดูท่อนโซโล่กันเลยครับจะประมาณนี้นะครับผมก็ตอนแรกนะครับเล่นที่สาย4นะครับช่องที่5นะครับแล้วก็สาย3ช่องที่5นะครับ7 9แล้วก็มา7นะครับแล้วก็มา5ประมาณนี้กันนะครับชุดแรกพอมาตรงนี้มันจะเล่นอย่างละ2โน้ตครับ2โน้ตนะครับตอนแรกนะใส่4ก่อนพอมาใส่3ต่อมาเล่นเป็นสาย3อีกทีนึงครับแต่ว่าเล่นเป็นโน้ตสั้นตรงนี้นะครับสายเล่นกลับมาสาย4ช่องที่5แล้วก็สาย3ช่องที่5 7 9นะครับแล้วก็มาตรงนี้สาย4ช่องที่10แล้วก็สาย3นะครับช่องที่12แล้วช่อง14แล้วก็12นะครับแล้วก็ต่อมานะครับสาย3ช่องที่9สาย2ช่องที่10ช่อง12 13 12 10ก็12แล้วก็สไลด์ครับ10 12ไป10 10ไป12แล้วก็มาสไลด์มา8ครับตรงนี้นะครับลูกต่อมาตรงนี้เป็นลูกต้องเล่นต่อเนื่องกันนะครับเล่นที่สาย3ช่องที่9ไป10แล้วกลับมา9ครับแล้วก็มา7แล้วก็มา5แล้วก็มา7แล้วก็9ครับตรงนี้ช้าๆนะครับต่อมาสาย2ช่องที่8สาย1ช่องที่8 10 12ครับแล้วก็810แล้วก็8นะครับกลับมาเหมือนเดิมนะครับเอาใหม่นะครับต่อมาครับสาย2ช่องที่8สาย1ช่องที่7 8 10แล้วก็15ครับลูกต่อมานะครับสาย1นะครับแฮมเมอร์ออน12ไป13แล้วกลับมา12ครับนะลักษณะนี้นะครับแล้วก็สาย2ช่องที่13แล้วก็สาย3ช่องที่14นะครับลูกต่อมาเหมือนเดิมครับสาย1ช่องที่12แฮมเมอร์ออนไป13แล้วก็พูลออฟไป12ครับแล้วก็สาย2ช่องที่13เมื่อกี้เล่นต่อจากรูปเมื่อกี้จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาสาย2ช่องที่15แล้วก็ดัน1เสียงแล้วดึงกลับลงมาแล้วก็สาย2ช่องที่13แล้วก็สาย1ดันที่ช่อง15 1เสียงแล้วดึงกลับลงมานะครับช้าๆลูกต่อจากเมื่อกี้นะครับแ
แล้วลูกจบนะครับเป็นสาย1ช่องที่12แล้วก็13แล้วก็12ครับคราวนี้พองเล่นช้าๆตั้งแต่แรกให้ดูนะครับนะครับลองฝึกกันดูครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้